นี่คือเมืองที่เคยถูกปรมาณูถล่มใส่และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 140,000 คนที่นี่คือฮิโรชิมาครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เมืองฮิโรชิมาแล้วนะครับนี่คือเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของภูมิภาคชูโกคุแล้วก็ที่สำคัญเลยเมืองนี้ครับในอดีตเป็นเมืองที่เคยโดนระเบิดปรมาณูสมัยก่อนเนี่ยยุคสงครามโลกครั้งที่2ช่วงใกล้จะจบตอนนั้นญี่ปุ่นเป็นมหาอำนาจน่ากลัวมากเพราะว่าไปตีที่ไหนเนี่ยก็ชนะหมดนะครับถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ของอเมริกาถล่มที่ไหนก็คือชนะหมดนะฮะแต่ว่าณช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นเนี่ยว่าเริ่มอ่อนแออเมริกาก็เลยจะเหมือนปิดบัญชีในปี1945คือก่อนหน้านี้จริงๆอเมริกาเอาเครื่องบินมาทิ้งตามเมืองใหญ่หมดเลยนะนาโกย่าโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยคือโดนหมดก็ทำลายแต่ว่าจริงๆมีเมืองหนึ่งที่ไม่โดนเลยก็คือเมืองในฮิโรชิมาแต่ว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการอาหารอเมริกาก็เลยเลือกถล่มที่นี่ครับโดยตอนนั้นเนี่ยปรมาณูที่เอามาถล่มเนี่ยชื่อว่า Little Boy ครับผมเด็กน้อยแต่คนตายไปไม่น้อยครับถล่มลงมาครับมีผู้เสียชีวิตไปประมาณ100,000 กว่าคนจริงแล้วก็ยังไม่นับที่บาดเจ็บแล้วตายทีหลังและยังไม่นับคนที่โดนผลกระทบจากกัมมันตรังสีแบบเท่าไหร่อีกไม่รู้ครับรู้ไหมว่าโดนลูกแรกเนี่ยอเมริกาก็ยังไม่ยอมแพ้ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะยังไม่ยอมแพ้ก็เลยโดนลูกที่2ที่นางาซากิชื่อว่าอะไรครับแฟตบอยสลิมไม่ใช่แฟตแมนโดนไปลูกที่2อันนั้นก็อีกหลายหมื่นคนครับก็เสียชีวิตไปญี่ปุ่นก็เลยประกาศยอมแพ้สงครามนะครับในวันที่15 สิงหาคมปี1945ก็เลยเป็นอันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ใช่ครับกลับบ้านครับตอนปี1945มาจนถึงตอนนี้ครับก็เป็นระยะเวลาประมาณ60 กว่าปีแล้วนะครับตอนนี้เมืองฮิโรชิมาเนี่ยก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วเราจะไปเที่ยวในฮิโรชิมากันครับครับผมไปครับตอนนี้เราอยู่ในเมืองฮิโรชิมาต้องบอกก่อนว่าคนที่มาญี่ปุ่นหลายคนชอบรู้สึกว่ามันเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีเพราะว่า1มันเป็นเมืองที่คนไม่ค่อยเยอะแล้วเมืองมันน่ารักเหมือนแบบสงบอย่างเงี้ยได้เที่ยวแต่ว่าก็ยังเจริญยังมีทุกอย่างเนี่ยรวมอยู่ครบอยู่นะคุณก็จะเห็นว่ามีแหล่งช้อปปิ้งเหมือนกันกับทุกที่นะครับย่านนี้ชื่อย่านว่าฮอนโดริก็คือเป็นย่านช้อปปิ้งครับที่นี่ถึงแล้วนะครับตรงนี้ครับเราจะมาตรงสถานที่นี้มีชื่อว่าฉุนจานคายอันนี้คือที่เขาเก็บเอาไว้นะครับเป็นเหมือนอนุสรณ์สถานสังเกตได้เวลามาที่เนี่ยนักเรียนเยอะเพราะว่าโรงเรียนอยู่ข้างๆนะครับมาทัศนศึกษาใช่ครับมาแบบศึกษาประวัติศาสตร์เพราะว่ามันถือว่าเป็นหนึ่งประวัติศาสตร์คือที่นี่เป็นสัญลักษณ์ของสันติสุขของความสงบเพราะฉะนั้นคนจากทั่วโลกหรือเวลามาให้เราก็จะมาดูฮะเกนบาคุโดมได้เป็น World Heritage Site ด้วยเป็นอนุรักษ์ไว้ของยูเนสโกคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยที่นี่น่าจะเป็นศูนย์บัญชาการเมื่อกี้นะครับคุณยายคนนี้มาร้องเพลงแล้วก็ร้องอยู่หน้าโดมปรมาณูมาร้องแบบไว้อะไรแต่ผมเดานะเขาอาจจะเป็นลูกหลานเสียชีวิตนี่เดาก็ที่นี่อย่างที่จริงๆด้วยก็คือเคยใช้เป็นศูนย์บัญชาการทางทหารนะเนี่ยอยู่ในจุดที่โดนปรมาณูใกล้ศูนย์กลางที่สุดและนี่เป็นอาคารที่แบบยังทนอยู่ได้ปัจจุบันก็เป็น World Heritage แล้วก็จะล้อมรั้วนะฮะแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนด้วยวันนี้เรามีแขกคำแนะนำแขกนะครับวันนี้นะคะแขกของเราคือพี่แพรค่ะและแพรจากเพจแพร is hungry ค่ะนี่ก็มีกระเป๋าว่าใครชอบทำกับข้าวก็ไปนะครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะนั่นน่ะดิเดี๋ยวเดินไปแล้วค่อยอ่านป้ายครับเนี่ยทุกคนนี่คือสภาพสะพานตรงนี้นะครับหลังจากโดนปรมาณูแล้วก็คือแบบลกล้างพังหมดทุกอย่างต้นไม้ตายหมดแต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้นกกระเรียนนะครับพับพกอันนี้พับนกกระเรียนเด็กผู้หญิงคนที่บอกว่าเขาโตมาหลังจากที่มันเกิดสงครามโลกครั้งที่2เสร็จแล้วที่เขาโตมาเรื่อยๆแล้วที่เขาแบบเป็นนักกีฬาแล้วก็อยู่ๆมาเจอว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวผลจากการที่เขาโดนรังสีปรมาณูแล้วเขาก็พับนกกระเรียนคือคนบอกว่าถ้าเขาพับนกกระเรียนได้เกิน1,000 ตัวหรือ10,000 ตัวไม่รู้จะหายเขาจะหายจนเขาก็ตายแล้วสุดท้ายเราก็เป็นหญิงคนนี้ก็เรียบร้อยมากครับทำไมครับเพราะว่าเขาพับเพียบเลยครับพับเป็น1,000 ตัวว่ะขอโทษนะอีกทีตรงนู้นนะครับเป็นสวนสันติภาพเราจะเดินไปดูกันแล้วก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีนักเรียนนะครับมาทัศนศึกษากัน
เราจะมีพิพิธภัณฑ์นะไปดูของที่มันเกิดขึ้นในสมัยนั้นนะเพียงแต่ว่ามันไม่รู้ถ่ายได้ไหมถ้าถ่ายไล่ก็ไล่รู้ถ้าถ่ายไม่ไล่ก็ไม่ไล่รู้ เราไปดูกันเลยครับ ไปนี่ครับบัตรราคา200 เยนเท่านั้นนะครับในการเข้ามาดูนะครับอ๋อมีให้เช่าฟังด้วยแต่ว่าไม่เช่าหรอก นี่คือฮิโรชิมานะครับในปี 1938 นะครับคือก่อนที่จะโดนระเบิดสภาพเมืองก็คล้ายๆปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าแค่ทุกอย่างมันเก่ากว่าภาพต่อไปนี้จะค่อนข้างหดหู่นิดนึงนะครับนี่คือหลังจากโดนปรมาณูครับภาพถ่ายต่อเนื่องยาวเลยครับนี่คือทุกอย่างราบเป็นหน้ากองครับจากที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่พื้นดินที่เราอยู่ตอนนี้ครับนี่คือตอนนั้นเลยนะฮะทุกอย่างนะครับกลายเป็นครับนี่คือคนที่รอดชีวิตนี่มียืนร้องไห้อยู่เลยอ่ะเห็นไหมมันมีคนปลอบคือรอดมาได้ นี่คือโดมปรมาณูนะครับที่เหลืออยู่นี่คือรอบๆครับคือคนไม่รู้อีโนยนี่ออกมาแล้วครับต้องบอกว่าตอนที่เข้าไปดูมันรู้สึกแบบสะเทือนใจมากแล้วก็แต่มันเป็นประวัติศาสตร์ครับแล้วอยากให้เรียนรู้ของอันตรายจากสงครามนะครับที่ฆ่าชีวิตของมนุษย์ด้วยกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนะผู้ใหญ่ก็คือทุกคนก็โดนลูกหลงกันไปหมดนะครับผมว่าที่นี่ดีมากนะเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับได้เรียนรู้เรื่องราวของโลกนะครับสงครามการเมืองหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะฮะก็อยากแนะนำให้ทุกคนมานะครับจริงๆในนี้มันจะมีภาพของคนที่โดนนิวเคลียร์โดนเผากัมมันตรังสีคือมีภาพเลยแต่ผมไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่ามันอาจจะเป็นภาพที่มีเนื้อหารุนแรงเกินไปก็อยากแนะนำว่าถ้ามาฮิโรชิมานะครับอยากให้คุณมาดูมิวเซียมนะถูกมากเราก็ได้เห็นประวัติศาสตร์จริงๆด้วยว่าโลกเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับกับการที่เกิดสงครามจริงๆแล้วทุกวันนี้นะครับสงครามในบนโลกเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้จบลงไปนะครับจริงๆก็ยังมีหลายๆประเทศที่มีสงครามอยู่นะครับเราก็ได้แต่หวังว่าความสงบสุขนะครับจะเป็นของพวกเราทุกคนนะครับช่วยกันอยู่ดูแลโลกใบนี้ไปนะครับก็นี่เป็นหนึ่งพาร์ทของฮิโรชิมาครับแต่มันก็ยังมีมุมอื่นนะไม่ได้แบบว่ามีแค่เรื่องของนิวเคลียร์นะครับเราก็อยากพาทุกคนนะไปดูที่เที่ยวนะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับเป็นเมืองหนึ่งที่น่าสงสารมากในสมัยก่อนนะครับอยากให้ทุกคนมากันนะแล้วไปที่อื่นกันครับครับผมนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะมิยาจิมะเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในวิวที่สวยที่สุด1 ใน 3ของญี่ปุ่นบนวันนั้นมีเสาโอโทริที่อยู่กลางน้ำซึ่งรอบนี้เราไปสุดยอดซ่อมอยู่ แต่ว่าจริงๆมันจะมีตรงนั้นก็มีเก็บหอยแบบฤดูหนาวเขาจะเก็บหอยกันนะแล้วก็มีเหมือนกับว่ามีหอยขายแล้วก็มีวัดมีอะไรอย่างเงี้ยสวยงามครับบนเกาะที่เราจะไปกันก่อนเราจะไปครับเราจะมาอย่างนี้ไม่ได้เลยถ้าเราไม่มี Black Mall นะครับวิตามินซีจาก Black Mall ครับที่ผมชอบกินวิตามินซีเพราะว่าเวลามาอากาศหนาวอากาศเปลี่ยนบ่อยอ่ะมันจะป่วยง่ายการที่มีวิตามินซีเนี่ยมันเป็นช่วยเพิ่มภูมิต้านทานทำให้เราแบบว่าไม่ค่อยป่วยโดยปกติเนี่ยวิตามินซีเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเวลากินเสร็จเนี่ยมันก็ฉี่ออกมาอยู่ดีถูกไหมปัสสาวะออกมาหรือบางคนก็บอกว่ากินแล้วมันก็ไปตกค้างอยู่ในร่างกายอย่างเงี้ยจริงๆอะตามหลักวิตามินซีเนี่ยนะครับมันละลายในน้ำเพราะฉะนั้นเวลาคุณกินวิตามินซีเข้าไปเนี่ยคุณต้องดื่มน้ำตามเยอะๆวิตามินซีก็จะย่อยสลายดีๆหรือง่ายกว่านั้นครับมีวิทยาการใหม่ๆนั่นก็คือวิตามินซีที่ออกฤทธิ์ยาวนานต่อเนื่องครับผมก็คือเหมือนกับว่ามันออกฤทธิ์ต่อเนื่อง8 ชั่วโมงคือมันค่อยๆออกฤทธิ์แล้วค่อยดูดซึมอันนี้ก็ค่อยๆปล่อยเพราะฉะนั้นร่างกายมันก็จะใช้ได้ครบถ้วนนะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นนวัตแบร์ใหม่ตะกรรมครับผมนวัตกรรมนะครับก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันครับแล้วก็กินซะเลยแล้วกันก็จัดไปเลยครับ2 เม็ดนี่ฮะ2 เม็ดของคุณตีด้วย2 เม็ดครับ แล้วช่วงนี้อากาศเป็นยังไงฮะก็จะหนาวนะครับที่ญี่ปุ่นแต่เวลาคุณกลับไปที่ไทยเนี่ยต้องระวังPM 2.5 แม่จ๋าบางคนป่วยฟึดฟัดนี่กินเข้าไปนะช่วยได้เยอะช่วงนี้แบบไวรัสระบาดใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นผู้โชคร้ายหรือเปล่าทางที่ดีครับทำร่างกายให้แข็งแรงที่สุดอย่างน้อยถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังแข็งแรงที่จะสู้มันได้กินเลยแล้วกันดื่มน้ำตามมากๆครับคุณดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวผมดื่มน้ำตามคนละตาม
กินน้ำตามมากๆไม่ได้หมายความว่าให้กินน้ำตามคนอื่น กินน้ำตามจากที่กินวิตามินซีเข้าไปขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะมิยาจิมะนะครับนั่งเรือเนี่ยคือจะขึ้นจากตรงฮิโรชิมาเลยราคา 2,200 ถ้าไปกลับ 4,000 นี่ฮะทูมิยาจิมะครับท่าเรืออันนี้คือบัตรเอา 10:40 วันนี้ก็อยู่บนเรือนะจ๊ะเราจะนั่งเรือกันทั้งหมด 45 นาทีถึงแต่ถ้าปกตินั่งรถไฟไปเนี่ยจะนั่งไปประมาณชั่วโมงหนึ่งรถไฟแล้วก็นั่งเรือข้ามอีก 10 นาที รวมกันเป็นประมาณ1ชั่วโมง 20 นาที อันนี้จะถึงเร็วกว่า แต่แพงกว่าหลายเท่านะขากลับนั่งรถไฟสิวะตังค์หมดแล้วโอ้โหเฮงซวย ไปมันออกมาข้างนอกได้นะครับเรือเนี่ยเขาจะมีการให้อาหารนกนะครับแล้วก็จะมีนกบินมาให้เราถ่ายรูปเล่นกันสุโก้ย หน้าตามันน่ารักเลยนะ นกอะไร ไอ้คนให้อาหาร ตอนนี้เขากำลังจะออกจากข้างในนะครับออกสู่อ่าวข้างนอกเพราะนั้นเรือจะเร่งความเร็วก็เลยให้นั่งข้างในเพราะว่าอาจจะมีการเลี้ยวกระทันหันระหว่างทางก็จะได้เห็นวิถีชีวิตนะครับชาวประมงชาวอะไรอย่างเงี้ยเห็นเต็มไปหมดนะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับเกาะมิยาจิมะซึ่งมิยาจิมะเนี่ยแปลว่าเกาะที่มีศาลเจ้าหรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าอิซึคุชิมะแปลว่าเกาะต้องห้ามรวมกันเป็นก็เลยเป็นเกาะที่มีศาลเจ้าที่ต้องห้ามเพราะบนเกาะเนี่ยมีแค่กวางเนี่ยเขาถือว่าเป็นสัตว์ที่ไว้ส่งสารกับพระเจ้าบนเกาะเนี่ยก็คือเป็นเกาะที่อาศัยอยู่ของพระเจ้าครับจนกระทั่งเริ่มมีมนุษย์อาศัยอยู่เนี่ยถือว่าเป็นเกาะที่ผู้หญิงที่ท้องแก่กำลังจะคลอดกับผู้หญิงที่ใกล้จะตายคนแก่ต้องออกจากเกาะไปเลยเพราะว่าเขาถือว่าบนเกาะเนี่ยไม่ควรมีการเกิดแก่เจ็บตายมันจะทำให้เกาะเนี่ยแปดเปื้อน ก้าวเพื่อน อะไรอ่ะ ยังมีกวางอยู่ด้วย อุ้ยมีกวางอยู่เต็มไปหมดนะครับใช่ครับผมไม่ค่อยเก่งอะไรวะ ถ้าเรามีของคนของกินเขาบอกว่ากวางมันค่านักเลงเอาง่ายๆหน้าตามันน่ารักแต่บอกเลยว่ามันนักเลง เป็นกวางไม่ใช่ช้างมันจะทำอ่างขางก็ได้เป็นอาหลานขาง นี่น้อง เกาะกระต่ายก็นี่ไงไอ้เข็มปัด ใช่เกาะอยู่ตรงตามตัวกระต่าย ใช่ โอ้บีบทีเลือดไหลกระเซ็ตเนี่ยกูจะบีบหน้ามึงด้วย Covered by the twilight, it's alright. มันไม่มีเชื้อราหรอก เพราะว่าอะไร มันมีเชื้อกวาง ใช่ เชื้อราต้องเป็นยังไงคนละลาก วางเยอะมากอ่ะถ้าใครชอบเหมือนแบบเยอะเหมือนนาราเลยอ่ะนี่ฉันพร้อมจะขโมยของแล้วฉันพร้อมจะขโมยอาหารแล้วนะ I see a sky with a reindeer car, but I'm not running. นี่ก็เป็นถนนนะครับเส้นหลักการช้อปปิ้งโอโมเตะซันโดตอนนี้ครับนี่ก็จะมีร้านขนมร้านมันย่างมันเผาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านดังครับชื่อร้านว่าทะคิยะเป็นร้านหอยโอ้ผมสั่งเป็นเซตอะหอยเซตหอยมีทุกอย่างเดี๋ยวรอมาแล้วก็กินทีเดียวอะ ในโลก เอาครับเราพ้นมาจากถนนช้อปปิ้งแล้ว นี่มาตรงริมหาดทาคิยะนี่คือริมหาดที่แบบมีกวางสวัสดีกวางสบายดีมาทำไรอ้าวมายุ่งกับกูเอาแล้วโดนแล้วแอคแท็กแอคแท็กแอนิมอลแอคแท็กตัวมนุษย์เอาขนมมามนุษย์เนี่ยผมบอกแล้วว่ากวางที่นี่ไม่ได้น่ารักอย่างที่คุณเห็นกวางที่นี่มันนักเลงถือของกินมานะโอ้ไม่มีถ้าไม่มีข
ของกินตามไปแล้วแอคแท็กตามไปแอคแท็กตามไปแอคแท็ก มึงเป็นแม่ของขึ้นเว้ย แอคแท็ก เมื่อกี้เราก็เห็นความน่ารักของกวางที่มิยาจิมะแล้วนะครับ ดูเป็นมิตร มิจฉาชีพนะครับถ้าแย่งไม่ได้ก็ใช้กำลังนะครับมี2อย่างถ้าลพบุรีมีลิงนะที่มิยาจิมะก็มีกวางผมเลยขอ1บทเพลงให้กับมิยาจิมะ มิยาจิมาดินแดนกวางเทียกวางที่เหียนชอบมาแย่งขนมก็แย่งไม่ให้ก็เอาเขาชนซะจนน้องโอมร้องไห้มิยาจิมาจะไม่กลับมาอีกแล้วไปเลยน้องแก้วโดนน้องกวางถล่มแอคแท็กหัวชนขึ้นไม่เอาไม่ใช่ที่ของโตมึงอย่ามาทำอย่างโน้เดี๋ยวกวางมาแอคแท็กกูดูไปเที่ยวไปมาตั้งหลายที่ไม่เคยเจอแบบนี้ที่กวางมาแอคแท็กหัวชนมิยาจิมาเป็นที่ของกวางจระชนอยากได้ขนมทุกคนก็เลยเอาปากแย่งไปมิยาจิมาดินแดนกวางเถื่อนกวางที่นี่เถื่อนชอบแย่งขโมยขนม ถ่าย ตรงนั้นมีอีก เดี๋ยวได้ดูอีกคน แล้วคนต้องโดนแย่งนมแน่นอนตัดนี่นะครับถึงแล้วครับ นี่คือแลนด์มาร์คที่ใหญ่สุดของโยชิมานั่นคือเสาโอริกลางน้ ติดซ่อมอยู่นี่นะฮะขอดูภาพของจริงครับโต๊ะอยู่ข้างๆขึ้นมาอุ๊บโอ้โหสมแล้วที่เป็นเรามาถึงแล้วเป็นอย่างนี้เสาโทริอิเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะเข้าเกาะเนี่ยก็ต้องผ่านเสาก่อนเรือต้องลอดใต้เสาแล้วค่อยเข้ามาจอดที่ท่าเรือหน้าศาลซึ่งตอนนี้ก็ซ่อมอยู่เขาบอกว่าศาลเจ้าเนี่ยถ้าเราแบบตั้งใจขอจริงๆอะอะไรแบบแน่ๆเนี่ยจะได้เป็นจริงยกเว้นคนที่โดนกวางแย่งขนมนะครับจะขอไม่ได้บัตรแล้วนะครับราคา200 เยนในการเข้ามาที่ศาล300 เยนนะครับทำการล้างก่อนเข้า And you go round when we cannot see. I'll be right behind you, honking the tree. You look so beautiful today, and how the game is changing. ครับวิธีการนะครับโยนเหรียญคำนับ2 ครั้งตบมือ2 ครั้งขอพรแล้วคำนับจบนะครับก็เนี่ยครับเป็นศาลเจ้าประจำตระกูลไทระโนะคิโยโมรินี่ครับเขาเขียนว่าโรเวสปิดซ่อมอยู่แต่ ขอเสียงตบมือให้กับเทพเจ้าของเราค่ะ ตอนนี้เราจะกลับไปขึ้นเรือนะครับเราจะมาดูนะครับภารกิจการต่อกรกับกวางอันธพาล I move at the speed of light, and this is something I wouldn't dare to think I would be doing. นะเดี๋ยวตอนนี้เราจะนั่งกลับอีกวิธีหนึ่งในการนั่งเฟอร์รี่เนี่ยจะไปลงสถานีมิยาจิมะนั่ง10 นาทีถึงอันใช้บัตรพวกซุยกะบัตรอะไรก็ได้ หรือถ้าใครมี JR Pass ใช่ เรามีบัตร JR Pass บัตรฮิโรชิมานั่งฟรีได้หมดเลย ก็ขึ้นได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ซื้อ100 กว่าเยนดูวิวชิลๆไปจ้านั่งรถไฟกลับนะเป็นรถหวานเย็น270 เยนราคาประหยัดปูค้ามาเยอะมากแต่หวานเย็นแบบค่อยๆไปอ่ะนั่งกลับมาแล้วครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ถนนชินเทชิโอโคโนมิมูระเอาง่ายๆนี่คือถนนที่ทั้งเส้นขายแต่โอโคโนมิยากิแล้วเราจะกินร้านไหนนั้นร้านไหนวะร้านนี้นะเหตุผลง่ายมากคือลายเซ็นเยอะแค่นั้นแหละลายเซ็นด้านหลังเทียบซึ่งตึกดีทั้งตึกครับขายโอโคโนมิยากิหมดเลย3 ชั้นร้านแบบเต็มไปหมดกลิ่นของมันช่างหอมหวนยวนใจเฮ้ยอ้าวติดมาในกล้องด้วยเหรอครับ เราเลือกร้านจากอะไร เลือกจากลายเซ็นไงบอกไปแล้ว
ไม่ผิดหวังจริงๆความรู้สึกเหมือนมาบนคลองชั้นมือถือขายมือถือชั้น ความรู้สึกเดียวกันดีครับมาครับทุกคนแค่นั้นแหละพอไปแล้ว very good ครับผมนะแล้วก็กลับมาถึงนะครับที่โรงแรมของเราแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับนี่คือ 2 วัน1 คืนนะครับในฮิโรชิมาสิ่งสำคัญเลยคือเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์กับสงครามที่เกิดขึ้นผมคิดว่าที่เนี่ยเป็นหนึ่งที่ที่ควรมานะเพราะว่าเราจะได้มาเห็นมาเรียนรู้ชีวิตจริงๆนะครับแล้วก็อีกวันเนี้ยก็ไปที่เกาะมิยาจิมะนะครับเป็นหนึ่งเกาะที่สวยมากแต่อย่างที่บอกเราไปมันปิดทุกอย่างแต่ไม่เป็นไรนะครับก็อันนี้คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ใครนะครับที่เดินทางนะครับมาเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คืออยากให้คนเนี่ยดูแลตัวเองด้วยเรื่องของสุขภาพนะครับไปไหนมาไหนก็อย่าลืมนะครับก็พักผ่อนให้เต็มที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยจะได้มีแรงฟิตในการเดินทางและสิ่งสำคัญเลยอาจจะต้องมีตัวช่วยนะครับเพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับบางคนอาจจะป่วยง่ายนะครับการกินวิตามินเนี่ยคือหนึ่งในนั้นคือที่ผมแช่อย่างเงี้ยปกติผมเป็นคนกินอยู่แล้วตัวเนี้ยเป็นแบบออกฤทธิ์8 ชั่วโมงก็คือค่อยๆออกฤทธิ์อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ดูแลให้สุขภาพดีได้นะครับเพราะจริงๆแล้วคือผมว่าตลาดป้องกันเนี่ยสำคัญนะหมายความว่าอย่ารอให้ป่วยเราค่อยไปกินยารักษาท้ายดีคือเราทำตัวให้แข็งแรงที่สุดไว้ก่อนดีกว่าขอบคุณนะครับแบล็กมอร์แล้วก็อยากให้ทุกคนมาแชร์กันว่ามีใครกินวิตามินตัวไหนอะไรอยู่บ้างอาจจะกินเหมือนผมหรือกินไม่เหมือนผมเนี่ยก็อยากให้แชร์ไว้ในคอมเมนต์วันนี้จะต้องไปแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะครับใครอยากมาเที่ยวตอนนี้บินตรงมาได้เลยนะฮิโรชิมานะครับมีเปิดบินตรงแล้วนะฮะถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ